สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่สันสาระชาแนลนะคะคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง4สูตรสมุนไพรแก้ริมฝีปากแห้งแตกปากแห้งแตกคือภาวะริมฝีปากขาดความชุ่มชื้นตึงแห้งลอกเป็นขุยเป็นแผ่นหากเคลื่อนไหวริมฝีปากมากๆก็อาจแตกปริทำให้มีเลือดไหลซึมออกมาเมื่อหายแล้วอาจทิ้งร่องรอยด่างดำและดูหมองคล้ำไม่สดใสวันนี้สันสาระชาแนลมีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีคืนความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากและสูตรการลดเลือนริ้วรอยดำคล้ำที่ริมฝีปากแบบธรรมชาติมาฝากกันค่ะ 1. น้ำมันมะกอกทาบางๆที่ริมฝีปากจะทำหน้าที่เสมือนแผ่นฟิล์มธรรมชาติช่วยปกป้องผิวไม่ให้สูญเสียน้ำหล่อเลี้ยงไปบรรเทาอาการแห้งตึงและเจ็บริมฝีปากจะรู้สึกสบายและนุ่มขึ้นนอกจากนี้วิตามินอีวิตามินเอในน้ำมันมะกอกยังช่วยป้องกันการทำลายจากแสงแดดและอนุมูลอิสระได้ดีอีกด้วย 2. น้ำผึ้งทาน้ำผึ้งบางๆจะช่วยคืนความชุ่มชื้นนุ่มนวลให้ริมฝีปากสารแอนตี้ออกซิแดนต์ในน้ำผึ้งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้และน้ำผึ้งยังอุดมด้วยสารฆ่าเชื้อและป้องกันการติดเชื้อในกรณีที่ปากแตกมากช่วยให้ไม่เกิดการอักเสบและช่วยสมานแผลให้หายเร็วขึ้น 3. ใบของต้นเปล้าเลือกใช้ใบเปล้าน้อยหรือใบเปล้าใหญ่ก็ได้สัก 2-3 ใบเด็ดให้ก้านติดมาด้วยจะได้น้ำยางใสๆไหลออกมาเอายางนั้นมาแต้มที่แผลริมฝีปากวันละ 2-3 ครั้งสัก 4-5 วันจะทำให้ริมฝีปากนุ่มชุ่มชื้นขึ้น 4. ตะไคร้หอมมีสรรพคุณแก้ร้อนในกระหายน้ำต้มจิบแทนน้ำช่วยแก้ริมฝีปากแห้งแตกได้ไม่ถึงสัปดาห์ริมฝีปากที่แห้งแตกนั้นก็จะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นสูตรพ่อกระริมฝีปากลดเลือนริ้วรอยด่างดำบดเนื้อมะละกอสุกให้ละเอียดนำมาพอกให้ทั่วริมฝีปากและผิวรอบขอบปากทิ้งไว้ประมาณ10นาทีล้างออกด้วยน้ำสะอาดทาน้ำมันมะกอกตามเอนไซม์ในมะละกอสุกและวิตามินอีของน้ำมันมะกอกจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสันสาระชาแนลสรรหาสาระดีๆมาแบ่งปันกันเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำค่ะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกันนะคะ